คือภาพรวมสภาพอากาศของจังหวัดชลบุรีในสัปดาห์ข้างหน้าครับพระอาทิตย์หลังก้อนเมฆช่วงนี้มีเมฆมากพร้อมอุณหภูมิสูง27 31 4และต่ำ23 26 4ช่วง23ถึง27กรกฎาคมจะมีพายุฝนฟ้าคะนองหรือฝนสู้เป็นระยะวันที่28ถึง29กรกฎาคมเมฆครึ้มมีโอกาสฝนตกจางๆคำแนะนำสำหรับคุณเตรียมร่มหรือเสื้อกันฝนและหลีกเลี่ยงการเดินทางตอนฝนตกตรวจสอบสภาพทางถนนก่อนออกจากบ้านโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองการกักเก็บน้ำและระบายน้ำที่ดีช่วยลดผลกระทบจาก